สวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลอีกเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เรายังอยู่ในเพลย์ลิสต์ของมือใหม่สร้างซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างร้านกาแฟสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นด้วยตัวเองของผมก็อย่าลืมติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการทำคลิปเป็นตอนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้และก็เช่นเคยครับในหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องราวของวัสดุอุปกรณ์ที่ผมมีการใช้งานในหน้างานจริงของผมนะครับซึ่งผมก็จะมีการแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องราวของการติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้และในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่12แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดตั้งเคาน์เตอร์ร้านกาแฟแล้วก็เคาน์เตอร์ซิงค์ล้างนะครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการออกแบบการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมครับซึ่งต้องบอกว่าผมมีเคาน์เตอร์อยู่แล้วแต่ว่ามันมีขนาดเล็กไม่พอดีกันกับร้านที่ผมมีการทำมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับจุดวางเคาน์เตอร์ของผมก็จะอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับก็จะเป็นรูปตัว L ลักษณะนี้นะครับซึ่งผมก็จะออกแบบให้มีขนาดความกว้างของเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ที่4เมตรนะครับแล้วก็ความลึกอยู่ที่2เมตรแล้วก็มีการแบ่งเซกชันออกเป็นระยะ0.6 เมตรตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเล็กๆครับแล้วก็ถัดมาระยะ0.9 เมตรตรงนี้ก็จะเป็นตู้กระจกสำหรับขายขนมนะครับแล้วก็ที่เหลือตรงจุดนี้ก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์ทั้งหมดแล้วก็ตรงจุด2เมตรตรงนั้นก็จะเป็นจุดสำหรับส่งกาแฟที่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรงจุดนั้นผมก็ออกแบบไว้ว่าจะเป็นที่ว่างสำหรับใส่ตู้น้ำแข็งที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นมานิดนึงก็จะเป็นซิงค์ล้างนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นโครงเหล็กนะครับมาเชื่อมแล้วก็จะใช้ไม้สมาร์ทบอร์ดแล้วก็ไม้พื้นนะครับมาทำการตีนะครับครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการเชื่อมโครงข้าวของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับก็จะเป็นโครงข้าวตรงนั้นนะครับยาวไปถึงตรงนู้นครับซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนของการเชื่อมโครงข้าวอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับซึ่งก็ได้มีการออกแบบเป็นโครงข้าวเหล็กเพื่อความรวดเร็วนะครับก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วซึ่งในส่วนของดีเทลขนาดความลึกของเคาน์เตอร์ครับก็จะอยู่ที่ 0.6 เมตรและความกว้างทั้งหมดตรงนี้ครับด้านหน้าตรงนี้จะอยู่ที่4เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปด้านในตรงนี้จะอยู่ที่2เมตรนะครับซึ่งในส่วนของที่ผมได้มีการอธิบายไปคร่าวๆก่อนหน้านี้คือว่าตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งประตูทางเข้าครับระยะ 0.6 เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับวางตู้กระจกขายขนมครับก็จะเป็นระยะอยู่ที่ 0.9 เมตรนะครับที่เหลือก็จะเป็นระยะของเคาน์เตอร์ทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนั้นก็จะเป็นจุดของให้เสิร์ฟกาแฟครับก็อยู่ตรงจุดนู้นนะครับในส่วนของตัวโครงข้าวเหล็กนะครับก็โครงทั้งหมดที่ผมใช้นะครับโครงหลักก็จะเป็นใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด3คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็เป็นการเชื่อมถักไปนะครับแล้วก็จะมีตัวซอยใช้เหล็ก2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับก็จะมีการเชื่อมถักไปลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดของเคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นจุดทางออกนะครับซึ่งในส่วนของตัวแผ่นพื้นที่ผมจะใช้ผมก็จะใช้แผ่นพื้นของเชอร่าบอร์ดนะครับก็จะมาวางตรงนี้นะครับระยะที่หน้ากว้าง30เซนติเมตรหนา 2.5 มิลลิเมตรยาว3เมตรนะครับก็จะมาตัดแล้วก็วางนะครับในแต่ละพื้นตรงจุดนี้นั้นสำหรับเป็นท็อปของเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นด้านบนตรงนี้ผมก็จะใช้ไม้พื้นขนาดความกว้างอยู่ที่10เซนติเมตรหนา 2.5 มิลลิเมตรยาว3เมตรนะครับก็จะมาตัดวางด้านบนตรงจุดนี้นะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไม้พื้นขนาดความกว้างอยู่ที่30เซนติเมตรหนา 2.5 มิลลิเมตรยาว3เมตรก็จะมาวางตรงจุดนี้นะครับก็จะมีการกรุทั้งหมดนะครับด้านนอกนะครับแล้วก็ผมคิดว่าผมจะใช้กระเบื้องยางในการที่จะปิดตรงจุดนี้นะครับสำหรับด้านในจะเป็นในส่วนของตัวช่องนะครับสำหรับติดประตูนะครับประตูบานซิงก็จะวางตรงจุดนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านในของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้ครับก็จะมีการตั้งเป็นลักษณะของตัว L ถ้าดูในเรื่องของการใช้งานของพื้นที่ก็คือตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับตรงนี้ก็จะเป็น
สำหรับตู้ขายขนมนะครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์รับลูกค้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดในเรื่องของการวางพวกอุปกรณ์เครื่องบดเครื่องชงนะครับเครื่องปั่นตรงจุดนี้นะครับเราก็จะมีจุดของการมิกเซอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเสิร์ฟกาแฟตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นถังน้ำแข็งเป็นถังสแตนเลสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์นะครับซิงค์ล้างนะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้นะครับเพื่อให้สามารถที่จะทำงานง่ายๆจบในขั้นตอนเดียวโดยรวมแล้วเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็จะออกแบบเป็นลักษณะของวินเทจนะครับก็จะทำเป็นลักษณะของโครงเหล็กแล้วก็จะทำการใช้ไม้พื้นในการที่จะปูลงไปนะครับแล้วก็ปูผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับก็เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของความรวดเร็วในการทำด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายในเรื่องของการทำโครงเท่าเหล็กไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดผนังด้านข้างนะครับแล้วก็ปูไม้พื้นด้านบนนะครับซึ่งเคาน์เตอร์ของผมก็จะมี2ส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนของที่เป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้าเป็นรูปตัว L นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ด้านหลังนะครับโดยในส่วนของด้านข้างเนี่ยผมก็จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดของตาเพชรนะครับขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา8 มิลลิเมตรมาทำการยิงปิดด้วยสกรูนะครับก็ปิดโดยรอบทั้งด้านนอกและก็ด้านในส่วนท็อปด้านบนตรงนี้ครับผมก็จะใช้ไม้พื้นของเชอร่าบอร์ดครับขนาดความกว้างอยู่ที่30 เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25 มิลลิเมตรนะครับมาทำการยิงปิดด้านบนทั้งหมดนะครับแล้วก็จุดท็อปด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไม้พื้นของเชอร่าบอร์ดเช่นเดียวกันนะครับผมใช้ขนาดอยู่ที่10 เซนติเมตรยาว3 เมตรหนา25 มิลลิเมตรนะครับก็ทำการยิงปิดไปทั้งหมดนะครับซึ่งรูปร่างภายนอกของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็จะออกมาเป็นรูปตัว L ในลักษณะแบบนี้นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ด้านในซึ่งผมก็ได้มีการปูผนังโดยรอบตรงจุดด้านล่างแล้วก็แผงด้านบนลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็จะมีบานประตูซิงค์ตรงจุดนี้แล้วก็เว้นช่องว่างไว้แบบนี้นะครับสำหรับเคาน์เตอร์ซิงค์ด้านหลังเนี่ยผมก็มีการทำลักษณะเดียวกันก็คือมีการปูผนังรอบนอกแล้วก็ด้านบนเนี่ยผมก็ได้มีการใช้กระเบื้องเนี่ยทำการปูทับกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดโดยใช้ปูนกาวนะครับเพื่อที่จะรองรับกับอ่างซิงค์ตรงจุดนี้แล้วก็จะมีการต่อท่อน้ำเข้ามาด้านข้างลักษณะแบบนี้ครับทั้งท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำเดนทิ้งเข้ามาด้านในของเคาน์เตอร์ซิงค์ลักษณะแบบนี้ครับซึ่งในส่วนของจุดนี้ครับผมก็มีการเว้นไว้เพื่อที่จะสำหรับวางถังน้ำแข็งที่เป็นถังสแตนเลสนะครับตรงจุดนี้ในลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของงานตกแต่งนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องของการปูแผ่นพื้นแล้วก็แผ่นผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับด้านข้างของเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับซึ่งพอมาในครั้งนี้ครับผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการปูกระเบื้องยางนะครับปิดด้านข้างเพื่อความสวยงามนะครับโดยรูปร่างของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็จะเป็นรูปทรงตัว L ลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีจุดของเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีจุดสำหรับติดตั้งถังน้ำแข็งสแตนเลสนะครับซึ่งผมก็ได้มีการสั่งมาแล้วตรงจุดนู้นนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างที่ผมมีการติดกระเบื้องยางไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะมาทำต่อนะครับโดยกระเบื้องยางที่ผมเลือกใช้ผมก็ใช้ของยี่ห้อคาซ่าครับเป็นรุ่นไดแบ็กซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ผมมีการใช้สำหรับปูพื้นของบ้านทรายนอร์ดิกของผมครับเป็นกระเบื้องยางที่เหลือผมก็เลยประหยัดต้นทุนก็เลยนำมาแอปพลายใช้ดูนะครับสำหรับแผนในการตกแต่งเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆครับส่วนแรกก็คือในการติดกระเบื้องยางนะครับซึ่งผมก็มองว่าผมจะติดบริเวณรอบนอกของเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็มีตรงพื้นของท็อปของเคาน์เตอร์ด้วยนะครับบริเวณแบบนี้นะครับแล้วก็มีจุดของตัวด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างครับก็จะเป็นการติดกระเบื้องยางทั้งหมดนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการทาสีนะครับซึ่งผมก็มองว่าผมจะมีการทาสีบริเวณตัวขอบของตัวไม้พื้นที่ผมมีการยิงไว้ก่อนหน้านี้ด้านบนตรงจุดนี้ครับแล้วก็จะมีในส่วนของตรงทาตรงไม้พื้นด้านล่างลักษณะแบบนี้ครับก็ผมก็จะใช้สีของTOA เป็นสีวอลนัทซึ่งเป็นสีที่เหลือจากการทามานั่งของร้านกาแฟแล้วก็บ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในจุดนู้นนะครับด้านล่างผมก็อาจจะมีการทาเป็นสีขาวนะครับซึ่งผมก็จะใช้สีของนิปปอนที่ผมมีการทำฝ้าเพดานที่เหลืออยู่
สำหรับวิธีการติดกระเบื้องยางของผมก็เหมือนเดิมครับผมก็ใช้หลักการก็คือนำกาวทากระเบื้องยางนะครับซึ่งผมเลือกใช้ของยี่ห้อเบสบอลนะครับก็มาทำการทาด้านข้างบริเวณผนังรวมไปถึงพื้นด้านบนลักษณะแบบนี้ครับถัดจากนั้นผมก็นำแผ่นกระเบื้องยางของยี่ห้อคาซ่ารุ่นไดแบ็กครับมาทำการวางทาบติดไปซึ่งก็ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ และในขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งปลั๊กไฟบริเวณด้านในเคาน์เตอร์นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับวางถังน้ำแข็งสแตนเลสของผมครับซึ่งก็เดี๋ยวผมจะมาวางแล้วก็จะมีการต่อท่อน้ำที่จะเดินลงไปก็คงจะต่อพ่วงกับตรงจุดนี้นะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับหลังจากที่ผมมีการติดกระเบื้องยางเสร็จไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะมีการลงสีบริเวณด้านใต้เคาน์เตอร์นะครับแล้วก็จะมีบริเวณด้านข้างตรงจุดนี้ครับแล้วก็จุดหนึ่งก็จะเป็นในจุดของทางเข้าตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของบริเวณด้านใต้เคาน์เตอร์ตรงจุดนี้กับด้านข้างครับผมก็จะใช้สีขาวแบบควันบุหรี่ครับซึ่งก็เป็นสีของยี่ห้อนิปปอนเพนท์นะครับเป็นรุ่นไฮบริดชิลนะครับซึ่งก็เป็นสีเก่าที่ผมเหลือจากการทำฝ้าเพดานและก็ผนังนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการทาบริเวณด้านใต้ตรงจุดนี้ครับกับจุดนี้ซึ่งตอนนี้ทาไป1 รอบแล้วครับก็เหลืออีกรอบนึงก็จะทาทั้งหมด2 รอบนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมทำการทาสีก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์ตรงฝั่งซ้ายครับเป็นจุดทางเข้าซึ่งผมก็ออกแบบว่าผมจะทำการทาเป็นสีย้อมไม้นะครับซึ่งผมก็เลือกใช้สีของ TOA ครับเป็นสีเฉดสีวอลนัทนะครับซึ่งเป็นสีเก่าที่เหลือจากการทำมานั่งของผมนะครับซึ่งผมก็จะมาทำการทาทั้งหมด2 รอบตรงจุดบริเวณนี้นะครับสวัสดีครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดแผ่นกระเบื้องยางของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมครับซึ่งอย่างที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้ครับว่าในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ผมก็จะติดเป็นแผ่นกระเบื้องยางลายไม้นะครับในส่วนของท็อปด้านบนนะครับผมก็จะติดเป็นแผ่นกระเบื้องยางเช่นเดียวกันแต่ว่าผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในตรงขอบตรงนี้ครับตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านบนแล้วก็ขอบตรงจุดนู้นนะครับผมก็จะติดเป็นแผ่นกระเบื้องยางลายไม้สีน้ำตาลนะครับเพื่อให้ดูสวยงามแล้วก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับตรงจุดนี้ตอนแรกผมว่าจะทาสีครับแต่ผมมองดูแล้วมันไม่ค่อยจะสวยงามครับก็เลยเปลี่ยนใจมาทำการติดเป็นแผ่นกระเบื้องยางลายไม้สีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะครับตรงจุดประตูเปิดปิดเข้าไปด้านในเคาน์เตอร์ผมก็ติดแผ่นกระเบื้องยางลายไม้สีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นจุดสำหรับติดตู้กระจกสำหรับใส่ขนมของผมครับซึ่งผมก็มีการติดตัวแผ่นกระเบื้องยางเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มครับซึ่งก็มีการติดทางด้านข้างด้วยซึ่งผมก็ซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวลดราคาเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์ด้านข้างครับซึ่งผมก็มีการติดแผ่นกระเบื้องยางลายไม้เป็นแบบสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับโดยกระเบื้องยางที่ผมใช้ในการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมในครั้งนี้ผมก็จะใช้ของยี่ห้อคาซ่าเป็นรุ่นไดแบ็กทั้งหมดนะครับมาดูตรงด้านในเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมกันบ้างครับซึ่งผมก็มีการทาสีอยู่2 จุดหลักๆครับจุดแรกก็คือจะเป็นจุดด้านใต้ของเคาน์เตอร์ครับซึ่งผมก็มีการทาเป็นสีขาวควันบุหรี่โดยใช้ของยี่ห้อนิปปอนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในจุดของพื้นประตูทางเข้าตรงจุดนี้ครับผมก็จะใช้เป็นสีลายไม้ของ TOA ครับเป็นสีลายวอลนัทนะครับตรงนี้เป็นจุดติดตั้งถังสแตนเลสใส่น้ำแข็งของผมครับแล้วก็มีการต่อสายเดนระบายน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับติดตั้งเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างของผมครับก็ได้มีการติดแผ่นกระเบื้องยางเสร็จไปเรียบร้อยแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับรวมไปถึงบริเวณขอบด้านในของเคาน์เตอร์ครับผมก็ได้ทำการติดแผ่นกระเบื้องยางเป็นลายไม้สีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับเพื่อความสวยงามก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมซึ่งก็ได้มีการออกแบบมาจากโครงเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดในการปิดแล้วก็ใช้แผ่นกระเบื้องยางในการที่จะปิดเพื่อตกแต่งให้เกิดความสวยงามรวมไปถึงการทาสีในบางจุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกครับว่าผมทำการออกแบบแล้วก็ทำด้วยตัวเองครับเหตุผลก็คือเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสั่งเคาน์เตอร์ที่เป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้ก็คงจะราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าทำด้วยตัวเองน่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการติดตั้งปลั๊กไฟตรงจุดเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมกันครับหลังจากที่ผมมีการติดกระเบื้องยางและก็ทาสีเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในสเต็ปถัดไปผมกำลังทำในส่วนของการติดตั้งปลั๊กไฟครับซึ่งจะมีทั้งหมด3 จุดตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการร้อยสายไฟอยู่นะครับซึ่งวิธีการของผมก็คือทำเหมือนเดิมครับก็คือมีการร้อยผ่านท่อเป็นลักษณะแบบบล็อกลอยอย่างนี้นะครับ
จุดที่ 1ก็จะเป็นแบบสีเต้ารับอะครับตรงนี้ก็จะซัพพอร์ตเกี่ยวกับระบบ POS ครับจุดที่2ก็จะเป็นสีเต้ารับเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมก็จะซัพพอร์ตในเรื่องของเครื่องบดเครื่องชงแล้วก็เครื่องปั่นนะครับแล้วก็จุดที่3ก็จะเป็น2เต้ารับอะครับอันนี้ผมจะใช้ซัพพอร์ตสำหรับเครื่องตีฟองนมหรือไม่ก็เป็นเตาไมโครเวฟนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเดินระบบปลั๊กไฟของเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็ออกมาเป็นทรงรูปแบบนี้นะครับทำการเช็คระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็โอเคสามารถใช้งานได้ปกตินะครับก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์การทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมในครั้งนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับกว่าจะทำจนแล้วเสร็จนั้นก็มีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดสนใจอยากจะทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟเหมือนผมในลักษณะแบบนี้นะสำหรับค่าใช้จ่ายในการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมในครั้งนี้ที่ผมมีการรวบรวมไว้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับซึ่งผมก็มองว่าก็น่าจะประหยัดต้นทุนได้มากทีเดียวถ้าเกิดไปจ้างข้างนอกทำเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมากกว่านี้นะครับซึ่งก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาในการตัดสินใจลองทำดูนะครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับข้อ1ครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์ร้านกาแฟของผมในครั้งนี้ผมก็มีการออกแบบโดยการใช้โครงเหล็กแล้วก็มีการปิดด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ติดกระเบื้องยางนะครับซึ่งผมก็อยากจะบอกว่ามันก็มีข้อดีของมันอยู่ก็คือมันเป็นงานแห้งครับไม่เปียกก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบงานเปียกครับที่เป็นแบบปูนแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะมีการเคลื่อนย้ายหรือว่ามูฟเมนต์ออกไปข้างนอกได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้งานแต่ข้อเสียมันก็มีครับก็คือว่าในส่วนของการเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากครับเพราะว่ามันจะต้องมีการตัดวัดระยะแล้วก็เชื่อมให้ตรงแล้วก็ได้ฉากครับเพราะว่าถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้ฉากเนี่ยมันก็จะทำให้เสียเวลาที่จะต้องมาเจียร์แล้วก็ตัดออกแล้วก็เชื่อมใหม่ครับและก็ด้วยผมมีการทำงานคนเดียวครับก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับซึ่งในตอนแรกผมมองว่ามันจะทำได้ง่ายแต่พอมาทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากกว่างานปูนด้วยซ้ำครับผมคิดว่าเนื่องจากว่างานปูนเนี่ยมันมีระยะของอิฐแล้วก็ความได้ฉากอยู่แล้วครับซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันครับข้อ2ก็จะเป็นในเรื่องของความไม่ชัดเจนในการออกแบบของผมตั้งแต่แรกครับอย่างยกตัวอย่างในตอนแรกเนี่ยผมมีการออกแบบว่าในส่วนของท็อปตรงจุดนี้ครับแล้วก็ด้านบนตรงจุดนี้ผมมีการใช้ไม้พื้นในการที่จะมาปิดนะครับแล้วก็มองว่าจะทำการทาสีเป็นลายไม้นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาทำการยิงซิลิโคนปิดตามรูน็อตแล้วก็รอยต่อเนี่ยอย่างดีเลยนะครับตรงจุดนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ทำไปทำมาปรากฏว่าผมมีการเปลี่ยนแผนมาทำการปูแผ่นกระเบื้องยางแทนนะครับซึ่งก็เลยทำให้ตรงนั้นเนี่ยผมมีการเสียเวลาไปยิงซิลิโคนปิดตามหัวน็อตแล้วก็รอยต่อต่างๆซึ่งก็เสียเวลาไปโดยใช่เหตุและก็รวมไปถึงเสียปริมาณซิลิโคนในการทำในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ก็ฝากเพื่อนๆให้ทำการออกแบบแล้วก็วางแผนขั้นตอนในการทำให้ดีด้วยนะครับเพราะยังไงเสียเราก็จะนำแผ่นกระเบื้องยางมาปิดในขั้นตอนสุดท้ายอยู่ดีนะครับและในข้อ3ก็จะเป็นในเรื่องของความยากในการตัดแผ่นกระเบื้องยางนะครับในส่วนตัวผมเองก็มองว่ามันมีความยากในเรื่องของการตัดแผ่นมาต่อแผ่นในรอยลายเดิมครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการตัดแผ่นที่มีขนาดเล็กๆลักษณะแบบนี้ครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะตัดได้ยากและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยครับเนื่องจากว่าผมมีการใช้คัตเตอร์ในการตัดแผ่นกระเบื้องยางครับซึ่งคัตเตอร์ที่ผมใช้ก็เป็นคัตเตอร์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็กครับเวลาตัดแล้วมันก็จะทำให้ใบมีดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบิดไปบิดมาอยู่นิดนึงครับก็มองดูแล้วก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงหรือว่าปลอดภัยเท่าไหร่ก็ฝากเพื่อนๆครับถ้าเกิดจะใช้คัตเตอร์ในการตัดแผ่นกระเบื้องยางเหมือนผมก็ฝากให้ใช้คัตเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ครับจะได้มีใบมีดได้แข็งแรงแล้วก็ทำงานด้วยความปลอดภัยมากกว่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการทำเคาน์เตอร์หน้าร้านและก็เคาน์เตอร์ซิงค์ร้านครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าผมมีการออกแบบโดยการใช้โครงสร้างเหล็กนะครับในตอนแรกผมก็มองว่าเหมือนจะทำได้ง่ายๆครับแต่พอมาทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยากเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะทำเคาน์เตอร์ที่มีลักษณะเหมือนผมก็อย่าลืมนำวิธีการขั้นตอนปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ผมได้มีการอธิบายในคลิปไปลองแอปพลายใช้ดูนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของงานตกแต่งทาสีแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับการติดป้ายตัวอักษรชั้นบนของร้านกาแฟหินทานในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำตัวป้าย